Jadi nanti ke bawah ke bawah.เรียกออกแล้วก็ตำพริกตำเกลือใส่กันลุกไปเลยได้เยอะอยู่ตัวไม่ใหญ่เรียบร้อยครับผมดักกุ้งฝอยหนองน้ำบนภูเขาครับผมก็ได้ครับแต่ตัวมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผมมีดู ที่บอกว่าที่ประเดี๋ยวไปก่อนทุกวันนั้นนะจำเลยว่าอันนี้ก็มีประเดี๋ยวก่อน
ไม่เคยติดต่อ โอ้แต่ตัวใหญ่มากเลยอะ ใส่ผงชูรสลงไปแล้วครับผงชูรสครับโอเคครับพวกกุ้งเส้น